รูปกระบวนการยุติธรรมยกเลิก1 1 3ยกเลิกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พระราชวังคุมตัวนายนพสิน ตรีและยาพิวัตรหรือสายน้ำผู้ต้องหาคดีพ่นสีกำแพงพระบรมมหาราชวังจากสน.ทุ่ง2 ห้องมายังศาลอาญารัชดาเพื่อยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลโดยระหว่างที่รถควบคุมผู้ต้องหาได้ขับมาถึงศาลอาญารัชดามีมวลชนบางส่วนมายืนรอให้กำลังใจและตะโกนชื่อสายน้ำซึ่งสายน้ำได้ชู3 นิ้วพร้อมตะโกนว่าปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมยกเลิก112ก่อนที่รถควบคุมตัวผู้ต้องหาจะขับไปบริเวณด้านหลังของศาลบอกทุกคนได้แบบว่ามันแล้วปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมยกเลิก1 1 3ยกเลิกส่วนประเด็นเรื่องการคัดค้านประกันตัวผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพลตำรวจตรีอัธพร วงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1เปิดเผยว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนแจ้งว่าอยู่ระหว่างการไต่สวนฝากขังผู้ต้องหาทั้ง3 รายในคดีขัดขวางขบวนเสด็จและคดีพ่นสีกำแพงพระบรมมหาราชวังหลังจากที่ทนายความของผู้ต้องหาทั้ง3 รายยื่นคัดค้านการฝากขังแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยเงื่อนไขการขอคัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องต่อศาลได้แต่หากศาลอนุญาตให้ฝากขังและทนายความฝั่งผู้ต้องหายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวก็จะยกเงื่อนไขประมาณ 2-3 ข้อมาใช้แสดงต่อศาลสำหรับเงื่อนไขที่พนักงานสอบสวนจะยื่นต่อศาลอันเป็นเหตุควรเชื่อว่าไม่ให้สั่งปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ให้ประกันตัวประกอบไปด้วย5 เงื่อนไขได้แก่ 1. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี 2. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน 3. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น 4. ผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือ 5. การปล่อยตัวชั่วคราวจะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรือศาลด้านนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความเปิดเผยว่ากรณีนี้ไม่จำเป็นต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้เพราะจะทำให้ตะวันและเพื่อนเสียเวลาเสียสิทธิเสรีภาพและกระทบกับการเรียนอีกทั้งการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้ซึ่งมีการแยกขังไว้ที่สน.อื่นโดยที่ไม่ใช่สน.พื้นที่เกิดเหตุก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายซึ่งสายน้ำก็ได้แจ้งความเอาไว้แล้วการที่เอาเหตุเกิดดินแดงไปขังไว้ที่ฉลองกรุงและทุ่ง2 ห้องเนี่ยมันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเพราะว่ากฎหมายบอกว่าเมื่อจับกุมแล้วจะต้องพาไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้มีอำนาจผมก็ถามพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเป็นคำสั่งของผู้ใหญ่กลัวจะเกิดความวุ่นวายซึ่งความจริงแล้วมันเป็นการตัดโอกาสที่เขาจะพบญาติพี่น้องหรือพบกับบุคคลที่ไว้วางใจหรือได้รับการรักษาพยาบาลหรือพบทนายความมันเป็นกรณีที่อย่างที่ผมพูดมานานแล้วมันผิดเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น้อง2 คนเขาต้องไปลงประจำวันไว้นะเท่าที่ผมทราบคุณสายน้ำเนี่ยที่จะไต่สวนบ่ายเนี่ยเขาแจ้งความไว้ที่สน.พระราชวังที่เอาตัวเข้าไปทุ่ง2 ห้องตอนนี้เขาไปแจ้งความไว้แล้วเมื่อคืนนี้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมันผิดหลายบทพรบป้องกันการซ้อมทรมานและบังคับบุคคลสูญหายก็ผิดผมได้ความว่าเมื่อวานจับกุมก็ไม่ได้ไปเปิดตามพรบอุ้มหายทรมานซึ่งความจริงมันต้องแจ้งพนักงานอัยการต้องแจ้งผู้อำนวยการกองนิติการของกรมการปกครองต้องตรวจสภาพจิตใจต้องตรวจอะไรมันมีข้อกำหนดไว้ตามมาตรา 22-23 เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ทำผิดเยอะ